สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The On Board หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะก่อนอื่นเลยใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ดีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีกันด้วยนะคะและคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Sweet Marmalade ร้านนำเข้าสินค้าแฮนด์เมดจากประเทศไทยถ้าใครสนใจสินค้าแฮนด์เมดจากประเทศไทยน่ารักสามารถติดต่อได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของร้านใจดีมาก ช่วงนี้ที่พิตสเบิร์กอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งมีการปรับเวลาเร็วขึ้น1ชั่วโมง หรือที่เรียกว่า Daylight Saving Time ซึ่งเพิ่งปรับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่8ที่ผ่านมานี้เองค่ะ Daylight Saving จะมีด้วยกัน2ช่วงนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เขามีคำจำง่ายๆว่า Spring Forward Fall Back Spring Forward ก็คือฤดูใบไม้ผลิปรับเวลาเร็วขึ้น1ชั่วโมงเหมือนเราเสียเวลาไป1ชั่วโมง Fall back ฤดูใบไม้ร่วงปรับเวลาถอยหลัง1ชั่วโมงซึ่งแปลว่าเราได้นอนเพิ่มอีก1ชั่วโมงนั่นเองค่ะดังนั้นช่วงประมาณมีนาคมถึงพฤศจิกายนเวลาที่นี่จะต่างจากเมืองไทยประมาณ11ชั่วโมงแต่ช่วงพฤศจิกายนถึงต้นมีนาคมของปีถัดไปจะต่างจากเมืองไทย12ชั่วโมงค่ะ ตอนที่คลิปนี้ลงก็น่าจะผ่านมาประมาณ1สัปดาห์แล้วนะคะพอดีมีงานประจำทำด้วยตัดต่อคลิปด้วยทำงานจันทร์ถึงศุกร์ด้วยและเป็นแม่บ้านไปพร้อมๆกันค่ะถ้าคลิปออกช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มเห็นชาวพิตสเบิร์กออกมาเดินเล่นกันมากขึ้นดูเหมือนทุกคนจะคิดถึงแสงอาทิตย์และอากาศอุ่นๆกันมากเลยเพื่อนๆในที่ทำงานก็เริ่มเปลี่ยนแนวการแต่งตัวกันแล้วค่ะจากเสื้อแขนยาวสเวตเชิ้ต กับหมวกหนาๆ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นคนใส่เสื้อผ้าที่ดูเบาสบายขึ้น แสงแดดที่เริ่มแรงขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานขึ้น ทำให้รู้สึกว่าช่วงเวลากลางวันยาวนานขึ้นมาก นั่นแหละค่ะถึงเป็นเหตุผลที่ทำไมจะต้องปรับเวลาเพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลากลางวันที่ยาวขึ้น บรรยากาศดีๆแบบนี้ดีเลยอยากพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับดาวน์ทาวน์พิตสเบิร์กกันค่ะว่าถนนในย่านนี้สะพานต่างๆและเส้นทางการขับรถจะมึนงงแค่ไหนหรือจะสนุกกับการนั่งรถชมวิวแค่ไหนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนั่งรถชมวิวในย่านดาวน์ทาวน์กันเลยค่ะ ในอดีตดาวน์ทาวน์พิตสเบิร์กเคยถูกเรียกว่า Golden Triangle หรือสามเหลี่ยมทองคำเพราะลักษณะทางภูมิศาสตร์ของย่านธุรกิจใจกลางเมืองมีรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมโดยมีแม่น้ำอัลเลกนีและมานังกาเฮราไหลมาบรรจบกันจนกลายเป็นแม่น้ำโอไฮโอชื่อ Golden Triangle เกิดขึ้นจากบทบาททางประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของความมั่งคั่งทางอุตสาหกรรมของเมือง หลังจากเหตุการณ์ Great Fire of Pittsburgh ในปี 1845 ชื่อ The Golden Triangle ก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่ฟื้นตัวและเติบโตขึ้นอีกครั้ง พื้นที่แห่งนี้เริ่มต้นจากด่านหน้าทางยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 18 โดยมีป้อมสำคัญคือ Fort Pitt และ Fort Duquesne ซึ่งตั้งอยู่บริเวณจุดที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกัน ต่อมาพื้นที่นี้ก็เติบโตขึ้นจนกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการเงินที่สำคัญของอเมริกา ในช่วงที่อุตสาหกรรมเหล็กเฟื่องฟูเมืองนี้เคยถูกเรียกว่า Hell with the lid off หรือประมาณว่านรกที่เปิดฝาไว้เพราะมลพิษจากโรงงานเหล็กในยุคนั้นหนาแน่นมากหลังสงครามโลกครั้งที่2เมืองก็ได้เริ่มโครงการฟื้นฟูครั้งใหญ่เปลี่ยนจากเมืองอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยมลพิษกลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจวัฒนธรรมและการเงินที่ทันสมัยอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันค่ะ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงในดาวน์ทาวน์พิตสเบิร์กก็คือฟอร์ตพิตหรือป้อมพิตที่ได้รับการตั้งชื่อตามวิลเลียมพิต the Elder โดยจอห์นฟอร์บซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อบริเวณแหลมและพื้นที่โดยรอบว่าพิตสเบิร์กป้อมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นระหว่างปี 1759 ถึง 1761 และตั้งอยู่บริเวณปลายแหลมของตัวเมืองแม้ว่าป้อมนี้จะไม่ได้สร้างพับบนพื้นที่เดิมของฟอร์ตดูเคนส์โดยตรงก็ตาม จากรูปจะเห็นได้ว่าฟอร์ตพิตจะอยู่ฝั่งแม่น้ำมานังกาเฮล่าส่วนฟอร์ตดูเคนส์จะอยู่บริเวณแหลมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำโอไฮโอนั่นเองค่ะปัจจุบันบริเวณฟอร์ตพิตจะมีพิพิธภัณฑ์ที่เล่าประวัติความเป็นมาของป้อมแห่งนี้โดยเฉพาะในช่วงสงครามแย่งชิงดินแดนระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสและชนพื้นเมืองอเมริกันตอนที่ดีเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์
เขามีวิดีโอเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยเอ๊ะสมัยนี้มันต้องเรียกว่าคลิปแล้วเนาะฟังดูแอบแก่เลยทีเดียวคลิปนั้นมันไม่ได้ยาวมากแต่ดูแล้วก็ทำให้เรากลับมาคิดเหมือนกันว่าก่อนที่อังกฤษและฝรั่งเศสจะมาแย่งชิงดินแดนกันนั้นพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นของ Native Americans มาก่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ช่วงที่มีการแย่งชิงดินแดนกันนั้นลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะเดี๋ยวดีจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและมาเล่าให้ฟังอีกครั้งในคลิปถัดไปค่ะ จากพิพิธภัณฑ์เราสามารถเดินต่อไปยัง Point State Park ซึ่งก็คือบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งของ Fort Duquesne มาก่อนค่ะ ตรงกลางสวนจะมีน้ำพุขนาดใหญ่ซึ่งถือเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลย เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของเมืองพิตต์สเบิร์กเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ก็เหมือนหลายๆเมืองนะคะเวลาที่เราไปน้ำพุก็มักจะปิดค่ะล้อเล่นนะคะจริงๆแล้วเขาปิดช่วงหน้าหนาวค่ะเลยไม่ได้ถ่ายรูปตอนน้ำพุเปิดสวยๆมาให้ดูเลยเนื่องจากบริเวณนี้เรียกว่า Point State และแน่นอนว่าพื้นที่รอบๆก็จะเป็นย่านการเงิน Financial District ของเมืองด้วยค่ะรวมถึงมีมหาวิทยาลัยชื่อว่า Point Park University ตั้งอยู่ในย่านนี้เช่นกันค่ะ มาอีกจุดหนึ่งก็คือ Market Square ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของคนในเมืองแต่ก็เหมือนเดิมค่ะพอเราจะไปเขาก็ปิดอีกแล้วจริงๆแล้วเขาปิดปรับปรุงพื้นที่นี้มาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนโดยปกติที่นี่จะมี Pittsburgh Christmas Market ทุกปีแต่ปีที่แล้วก็ย้ายไปจัดในย่าน Pittsburgh Cultural District แทนช่วงนั้นคนก็จะเยอะมาก ทั้งคนที่จะมาดูละครเวทีคนที่มาชอปปิงเดินกันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะอีกหนึ่งไฮไลต์ของบริเวณนี้ก็คือลานสเกตแต่ดีไม่ได้ลองเล่นนะคะเลยไม่แน่ใจว่าเขาเปิดตลอดปีหรือเปิดเฉพาะหน้าหนาวแต่เดาว่าน่าจะเปิดเฉพาะแค่ช่วงหน้าหนาวมากกว่าเพราะว่าหน้าร้อนของพิตต์สเบิร์กก็ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันค่ะน่าจะเปิดลานน้ำแข็งยากอยู่เหมือนกันอีกหนึ่งสิ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้เลยก็คือพิตต์สเบิร์กเป็นเมืองแห่งสะพานค่ะเมืองนี้มีสะพานอยู่ในการดูแลของเมืองประมาณ143แห่ง และถ้านับรวมทั้งเขตปกครองแล้วจะมีสะพานมากกว่า700แห่งกันเลยทีเดียวหนึ่งในสะพานที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญก็คือ Fort Pitt Bridge ใครที่บินมาลงสนามบินแล้วขับรถเข้าตัวเมืองส่วนใหญ่จะต้องได้ผ่านสะพานนี้แน่นอนแล้วโมเมนต์ที่หลายคนชอบมากก็คือพอออกจากอุโมงค์ปั๊บวิวดาวทาวน์จะเปิดขึ้นตรงหน้าเลยครั้งแรกที่เห็นนี่รู้สึกเหมือนฉากเปิดเมืองในหนังเลยค่ะ สะพานในเมืองนี้ส่วนใหญ่มักจะตั้งชื่อตามถนนหรือสถานที่สำคัญใกล้ๆ อย่างเช่นสะพานฟอร์ดพิตก็เพราะอยู่ใกล้ฟอร์ดพิตหรือสะพานลิเบอร์ตี้ก็ตั้งชื่อตามถนน Liberty Avenue นั่นเองค่ะ อีกกลุ่มสะพานที่มีชื่อเสียงมากก็คือสะพานสามพี่น้องหรือ Three Sister Bridge ประกอบด้วย Roberto Clemente Bridge หรือสะพาน Roberto Clemente บนถนนที่6 Andy Warhol Bridge หรือสะพาน Andy Warhol บนถนนที่7และ Rachel Carson Bridge หรือสะพาน Rachel Carson บนถนนที่9ที่เรียกว่า Three Sister เพราะสะพานทั้ง3แห่งถูกสร้างในช่วงเวลาใกล้กันและมีรูปแบบโครงสร้างที่คล้ายกันมากสะพาน Roberto Clemente ตั้งชื่อตามนักเบสบอลระดับตำนานของทีม Pittsburgh Pirates ก็คือ Roberto Clemente ถ้าไปที่สนามเหญ้าของทีมที่ PNC Park ก็จะเห็นรูปปั้นของเขาอยู่หน้าสนามเลยค่ะซึ่งก็คล้ายๆกับสนามเบสบอลหลายๆสนามในอเมริกาที่มักจะมีรูปปั้นของนักกีฬาเบสบอลระดับตำนานตั้งอยู่รอบสนามส่วนสะพาน Andy Warhol ก็ตั้งชื่อตามศิลปินระดับโลก Andy Warhol และสะพานนี้ก็อยู่ใกล้กับ The Andy Warhol Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์ Andy Warhol นั่นเองค่ะสะพาน Rachel Carson ตั้งชื่อตามนักชีววิทยาทางทะเลและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชื่อดัง Rachel Carson ซึ่งเกิดที่เมืองสปริงเดลไม่ไกลจากพิตต์สเบิร์กมากนะหลายคนอาจสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเรียกว่า Three Sisters Bridges ไม่ใช่ Three Brothers Bridges จากที่ดีลองไปค้นหาข้อมูลดูในภาษาทางทะเลและงานวิศวกรรมแบบดั้งเดิมโครงสร้างขนาดใหญ่เช่นเรือหรือสะพานมักถูกเรียกว่าชีหรือเธอเหตุผลก็มีหลายอย่างนะคะเช่นมองว่าเป็นสิ่งที่ปกป้องและดูแลผู้คนคลายบทบาทของแม่เป็นพาหนะที่บรรทุกและส่งผู้คนหรือสินค้าอย่างปลอดภัยคำศัพท์ที่น่าสนใจก็คือคำว่า carry และ delivery ที่เขาใช้ในเวลาที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยเหมือนกัน คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากการที่ Delivery คนไปสู่อีกฝากฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยเหมือนแม่ผู้ให้กำเนิด
หรือจะเป็นประเพณีของกะลาสีเรือที่มักตั้งชื่อเรือตามผู้หญิงราชินีหรือเทพธิดาแล้วก็ยังมีที่มาจากทางภาษาเพราะคำว่า Navis ในภาษาละตินเป็นคำนามเพศหญิงค่ะในปัจจุบันการเรียกแบบนี้จึงมักถูกมองว่าเป็นการแสดงความเคารพและชื่นชมต่อโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาทำความรู้จักกับย่านดาวน์ทาวน์ของ Pittsburgh กันมาพอสมควรแล้วนะคะข้อมูลที่ดีนำมาเล่าในวันนี้มาจากทั้งทางอินเทอร์เน็ตและจากการพูดคุยคนท้องถิ่นและเพื่อนร่วมงานถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปหรือไม่ถูกต้องดีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆก็สามารถแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะคะดีจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ The On Board ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้าดีจะพาไปทำความรู้จักกับย่านอื่นๆใน Pittsburgh หรือเมืองไหนอีกรอติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ